สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำดอกกุหลาบแย้มฐานเจ็ดโดยเราจะเลือกสีให้เป็นเหมือนธรรมชาติ เปรียบเทียบกับสีของดอกกุหลาบจริง วันนี้เราจะเลือกทำดอกกุหลาบสีโอรส ด้านในสีก็จะเข้มกว่า ส่วนด้านนอกสีจะอ่อนกว่า เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบได้เลย ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป อุปกรณ์มีดังนี้ ริบบิ้นตาระฆังเบอร์ 2 สีโอรส 4 เส้น ยาว 65 เซนติเมตร สีส้ม 7 เส้น ยาว 18 เซนติเมตร สีโอรส 7 เส้น ยาว 30 เซนติเมตร สีขาวใส 7 เส้น ยาว 18 เซนติเมตร เหรียญ แหนบ กรรไกร ก้านสำเร็จรูป กลีบเลี้ยง 6 แฉก ปืนกาว และกาวแท่ง เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลย เริ่มต้นด้วยการทำฐาน7นำริบบิ้นสีโอรสยาว 65 เซนติเมตร พับให้ห่างกัน 3 เซนติเมตร โดยให้ด้านยาวอยู่ด้านบน จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา เส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 สอดเข้าไปในเส้นที่ 1 แล้วคล้องเส้นที่ 3 แล้วดึงให้กระชับ จับริบบิ้นเส้นที่ 1 โดยพับขึ้นมาทั้ง2เส้น พับทะแยงมุม ส่วนริบบิ้นที่เหลือให้จับทีละเส้น ต่อไปเราจะจับริบบิ้นเส้นทางขวา เส้นที่ 2 พับทะแยงมุม เส้นที่ 3 พับทะแยงมุม เส้นที่ 4 พับทะแยงมุม แล้วสอดล็อกริบบิ้น จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ที่มี2เส้นคู่กันขึ้นมาก่อน เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 วางริบบิ้นคู่ที่ 1 ลง จับเส้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 2 วางลง เส้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 3 วางลง เส้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 4 วางลง เส้นที่ 5 เราจะสอดเข้าไปในช่องที่ 1 เส้นที่ 6 สอดเข้าไปในช่องที่ 1 แล้วออกช่องที่ 2 เส้นที่ 7 สอดเข้าไปในช่องที่ 1 ช่องที่ 2 แล้วออกช่องที่ 3 แล้วดันริบบิ้นเข้าหากันตรงกลาง พลิกกลับด้าน เราจะข้าม3เส้น จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ก็คือเส้นที่มี2เส้นคู่กัน จับข้าม3เส้น เส้นที่ 2 ข้าม3เส้น เส้นที่ 3 ข้าม3เส้น เส้นที่ 4 ข้าม3เส้น เส้นที่ 5 เราจะสอดลงไปในช่องที่ 4 เส้นที่ 6 สอดลงไปในช่องที่ 4 แล้วออกช่องที่ 5 เส้นที่ 7 สอดลงไปในช่องที่ 4 ช่องที่ 5 แล้วออกช่องที่ 6 แล้วดึงริบบิ้นให้กระชับ
ลิกกลับด้าน สอดเก็บริบบิ้นโดยสอดผ่าน3ช่อง ทำให้ครบทั้ง7เส้น ถ้าใครจะทำเป็นเหรียญโปรยทาน ก็ใส่เหรียญได้เลย หรือถ้าใครจะนำไปใส่ก้าน ก็ไม่ต้องใส่เหรียญ เสร็จแล้วเราก็จะดึงริบบิ้นให้กระชับ ดึงให้กระชับทั้งด้านบนและด้านล่าง ตัดริบบิ้นที่ซ้อนกันอยู่ โดยตัดเส้นที่สั้นกว่าเส้นที่อยู่ด้านในตัดออก1เส้น คว่ำดอกลง นำริบบิ้นสีส้มสอดเข้าไปใต้ริบบิ้นสีโอรส ทำเหมือนกันทั้ง7เส้น แล้วตัดปลายริบบิ้นให้เท่ากัน พับริบบิ้นไปด้านหลัง2ครั้ง แล้วสอดลงในช่องทางขวา ทำเหมือนกันทั้ง7เส้น เส้นที่7เราจะสอดลงในช่องด้านใน แล้วดึงริบบิ้นให้กระชับ พลิกกลับด้าน สอดเก็บริบบิ้น โดยเราจะสอดผ่าน3ช่อง ทำเหมือนกันทั้งหมด7เส้น แล้วจัดกลีบดอกให้เท่ากัน คว่ำดอกลง นำริบบิ้นสีโอรสที่มีความยาว30เซนติเมตร สอดเข้าไปใต้ริบบิ้นสีส้ม ทำให้ครบทั้งหมด7เส้น ตัดริบบิ้นส่วนเกินออก พับริบบิ้นสีโอรส
พับไปด้านหลัง2 ครั้งสอดลงในช่องทางขวาทำให้ครบทั้งหมด7 เส้นเส้นที่7เราจะสอดเข้าไปในช่องด้านในแล้วจัดกลีบดอกให้เท่ากันพลิกกลับด้านสอดเก็บริบบิ้นโดยสอดผ่าน3 ช่องทำให้ครบทั้งหมด7 เส้นแล้วดึงริบบิ้นให้กระชับคว่ำดอกลงนำริบบิ้นสีขาวใสสอดเข้าไปที่ด้านล่างโดยสอดผ่าน3 ช่องเหลือปลายริบบิ้นไว้เล็กน้อยแล้วตัดปลายริบบิ้นให้เท่ากันพับริบบิ้นไปด้านหลัง1 ครั้งแล้วสอดลงในช่องทางซ้ายดึงริบบิ้นให้กระชับทำเหมือนกันทั้งหมด7 เส้น
ลีบดอกให้เท่ากัน แล้วพลิกกลับด้าน สอดเก็บริบบิ้น โดยสอดผ่าน3 ช่อง ทำให้ครบทั้งหมด 7 เส้น จัดกลีบดอกให้เท่ากัน แล้วตัดปลายริบบิ้นที่เหลือออก การติดกลีบเลี้ยงที่โคนดอก ถ้าใครจะนำไปต่อยอดคือนำไปใส่ก้าน เราก็ไม่ต้องใส่เหรียญ หรือถ้าใครจะทำเป็นเหรียญโปรยทาน เพื่อนๆจะติดกลีบเลี้ยงหรือไม่ติดกลีบเลี้ยงก็ได้ ลายดอกกุหลาบแย้มฐาน 7 เป็นลายที่ทำไม่ยาก แต่เป็นรูปแบบใหม่ คือมี 7 กลีบ ลองฝึกทำกันดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ